สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเมนูกุ้งกระเบื้องนะคะก่อนที่จะมาชมขั้นตอนการทำก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราทำออกมาเพียงสัปดาห์ละ1 ครั้งกันค่ะเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างวัตถุดิบของเราได้แก่กุ้งแผ่นปอเปี๊ยะรากผักชีกระเทียมพริกไทยน้ำตาลทรายซอสปรุงรสซอสหอยนางรมแป้งมันและน้ำมันสำหรับทอดค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็ทำความสะอาดกุ้งแกะเปลือกกุ้งแล้วก็เอาเส้นดำที่หลังกุ้งออกนะคะอันนี้เราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็โขลกกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะคะ3 เกลือค่ะอันนี้นะคะรวมกันค่ะอันนี้เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็โขลกกุ้งให้เรียบร้อยเหมือนกันค่ะพอเราโขลกกุ้งให้ละเอียดแล้วก็ตำ3 เกลือเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะมาโขลกรวมกันเลยนะคะนี่เราจะโขลก3 เกลือแล้วก็เนื้อกุ้งรวมกันนะคะเราโขลกให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะค่อยปรุงเครื่องอันนี้เราก็ปรุงน้ำตาลนะคะตามด้วยซอสปรุงรสค่ะซอสหอยนางรมค่ะแล้วก็แป้งมันนะคะเพื่อให้มันเกาะตัวกันแน่นค่ะอันนี้เราก็โขลกรวมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะอันนี้เราก็โขลก3 เกลือเนื้อกุ้งแล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะรวมกันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะตอนนี้เราจะมาห่อปอเปี๊ยะนะคะเราแผ่นปอเปี๊ยะมาวางไว้1 แผ่นก่อนนะคะแล้วก็เอาเนื้อกุ้งที่เราโขลกรวมกันเมื่อตะกี้มาทาบนแผ่นปอเปี๊ยะค่ะทาให้เต็มแผ่นเลยนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาวางทาบลงนะคะแล้วก็กดลงค่ะจะเป็นแบบนี้ค่ะตอนนี้เราทำปอเปี๊ยะเสร็จแล้วนะคะเราก็มาทำการทอดเลยค่ะเปิดแก๊สนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะเราใช้ไฟปานกลางนะคะระหว่างที่เรารอน้ำมันร้อนเราก็ใช้ซ่อมจิ้มปอเปี๊ยะก่อนนะคะที่เราใช้ซ่อมจิ้มเนี่ยเพื่อเวลาไปทอดนะคะปอเปี๊ยะจะได้ไม่พองนะคะจะได้ไม่หลุดออกจากกุ้งอะค่ะตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเรามาเอาแผ่นปอเปี๊ยะลงทอดเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครแพ้กุ้งนะคะก็สามารถใช้เนื้อไก่หรือว่าเนื้อหมูได้นะคะอันนี้ก็เหลืองแล้วนะคะตอนที่เราเอาแผ่นปอเปี๊ยะลงทอดนะคะพอเรากดดูรู้สึกว่ามันเริ่มแข็งๆเราก็กลับด้านเลยนะคะพอสุกแล้วเราก็มาหั่นเลยค่ะเราจะหั่นเป็น3 เหลี่ยมหรือหั่นเป็น4 เหลี่ยมเหมือนกระเบื้องก็ได้นะคะหั่นเหมือนพิซซ่าหน่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกุ้งกระเบื้องค่ะก็เสร็จ
ร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูกุ้งกระเบื้องค่ะเวลาทำเสร็จนะคะก็ทานตอนร้อนๆนะคะจะได้กรอบอร่อยค่ะก็สัปดาห์นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่ค่ะว่าจะเป็นเมนูอะไรสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ